มันตื่นแล้วเหรอเรากลับไปเล่นดีกว่ากลับไปเล่นกันโอ้ยว้าวตื่นไปบ้านเพื่อนก่อนอันนี้บ้านเพื่อนบ้านบ้านเพื่อนแค่นี้แหละ